ดีครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นการทดลองต่อเนื่องครั้งที่2นะครับผัดจากครั้งแรกประมาณ5ชั่วโมงนะครับอันนี้คือครั้งแรกที่จุดเทียนไว้เทียนแท่งที่1นะครับเป็นเทียนที่ไม่ได้เก็บไว้ในสนามแม่เหล็กหรือคลื่นกราฟีนนะครับเทียนแท่งที่2เก็บไว้ในสนามแม่เหล็กนะครับเทียนแท่งที่3เก็บไว้ในคลื่นกราฟีนควอนตัมนะครับเห็นว่าเทียนคลื่นกราฟีนควอนตัมจะใช้ปริมาณน้อยกว่านะครับตอนนี้มาดูนะครับเทียนอันแรกเนี่ยก็เป็นเทียนปกตินะครับเทียนอันที่2เนี่ยเก็บไว้ในสนามแม่เหล็กนะครับเทียนอันที่3เก็บไว้ในคลื่นกราฟีนควอนตัมประมาณ5ชั่วโมงนะครับเก็บไว้นะครับเราก็มาทดสอบอีกครั้งเพื่อความมั่นใจว่าคลื่นกราฟีนควอนตัมเนี่ยจะมีผลเกี่ยวกับคาร์บอนอะตอมของเทียนไขอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจุดเทียนไปสักพักนะครับเดี๋ยวช่วยมาชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ